สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกลับมาพบกันในที่เดิมที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของจักรวรรดิญี่ปุ่นกันต่อวันนี้เราจะมาเริ่มปูพื้นฐานกันตั้งแต่ยุคแรกๆเลยดีไหมครับบทที่ 1 วางรากฐานจากแคว้นสู่แผ่นดินอาทิตย์ยุคโบราณถึงคศ 1868 ก่อนที่เราจะเห็นญี่ปุ่นพังงาดขึ้นเป็นจักรวรรดิเราต้องย้อนกลับไปดูดินแดนแห่งนี้ในสมัยโบราณกันสักหน่อยครับญี่ปุ่นที่เราเห็นเป็นประเทศหมู่เกาะอย่างทุกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผ่านช่วงเวลาแห่งการรวมชาติที่ยาวนานและนองเลือดมาไม่น้อยเลยนะตำนานเทพเจ้าและการก่อตั้งราชวงศ์เชื่อไหมครับว่าตำนานการสร้างชาติของญี่ปุ่นเนี่ยมันอลังการงานสร้างมากๆพวกเขามีเรื่องเล่าถึงเทพเจ้าอิซานางิและอิซานามิผู้สร้างหมู่เกาะญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วก็มีเทพีอามาเทราสึเทพีแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งถือเป็นบรรพสตรีของจักรพรรดิญี่ปุ่นองค์แรกนั่นก็คือจักรพรรดิจิมมุในราวๆ660 ปีก่อนคริสต์กาลโอ้โหเก่าแก่ขนาดนั้นเลยนะแน่นอนว่านี่เป็นส่วนผสมของตำนานและประวัติศาสตร์นะครับแต่ความเชื่อนี้แหละที่หล่อหลอมให้สถาบันจักรพรรดิมีความศักดิ์สิทธิ์และยืนยงมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าในบางยุคสมัยจักรพรรดิอาจจะไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองจริงๆก็ตามยุคแห่งแคว้นและความขัดแย้งในช่วงแรกๆญี่ปุ่นไม่ได้เป็นปึกแผ่นอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ประกอบไปด้วยแคว้นเล็กแคว้นน้อยเรียกว่าคุนิที่มีผู้ปกครองท้องถิ่นเรียกว่าอุจิคอยดูแลแต่ละแคว้นก็มีอำนาจมีวัฒนธรรมมีกองกำลังของตัวเองลองนึกภาพตามสิครับว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนก็เหมือนมีจังหวัดหลายๆจังหวัดแล้วแต่ละจังหวัดก็ตั้งตัวเป็นใหญ่กันหมดเลยแต่ท่ามกลางความแตกแยกนั้นก็เริ่มมีการรับอิทธิพลจากแผ่นดินใหญ่เข้ามาครับโดยเฉพาะจากจีนและเกาหลีทั้งตัวอักษรศาสนาพุทธลัทธิขงจือศิลปะวิทยาการต่างๆสิ่งเหล่านี้ค่อยๆหล่อหลอมให้ญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นเรื่อยๆกำเนิดชนชั้นซามูไรและระบอบโชกุนพอพูดถึงญี่ปุ่นจะไม่พูดถึงซามูไรก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับชนชั้นนักรบเหล่านี้เริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในช่วงปลายยุคเฮอันคศ794ถึง1185เมื่ออำนาจของราชสำนักในเกียวโตเริ่มอ่อนแอลงทำให้เหล่าขุนศึกตามหัวเมืองต่างๆเริ่มสั่งสมกำลังคนและสร้างกองทัพของตัวเองขึ้นมาแล้วมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญครับในปีคศ1192มินาโมโตะโนะโยริโตโมะขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเซอิไทโชกุนผู้บัญชาการทหารสูงสุดปราบคนเถื่อนหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าโชกุนนั่นเองนี่คือจุดเริ่มต้นของระบอบการปกครองแบบบาคุฟุหรือรัฐบาลทหารของโชกุนซึ่งมีอำนาจเหนือจักรพรรดิไปอีกหลายร้อยปีจักรพรรดิยังคงเป็นประมุขทางสัญลักษณ์แต่โชกุนนี่แหละครับคือผู้คุมอำนาจที่แท้จริงมันเหมือนกับมีประธานาธิบดีแต่คนที่สั่งการจริงๆคือผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างนั้นเลยญี่ปุ่นภายใต้การปกครองของโชกุนก็ผ่านยุคสมัยต่างๆมากมายทั้งยุคคามาคุระยุคมุโรมาจิซึ่งก็มีทั้งความสงบและความวุ่นวายสลับกันไปมีสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ๆที่เรียกว่ายุคเซงโงกุยุคสงครามระหว่างรัฐคศ1467ถึง1615ที่เหล่าไดเมียวเจ้าผู้ครองแคว้นต่างรบพุ่งกันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ลองนึกภาพซีรีส์ญี่ปุ่นย้อนยุคที่เราเคยดูกันสิครับนั่นแหละบรรยากาศประมาณนั้นเลยการรวมชาติและความฝันครั้งแรกของการขยายอำนาจในที่สุดความวุ่นวายก็เริ่มสงบลงเมื่อมี3ยอดขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏตัวขึ้นมาครับนั่นคือโอดะโนบุนากะโทโยโทมิฮิเดโยชิและโทกุกาวะอิเอยาสุทั้ง3ท่านนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรวมญี่ปุ่นให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งโอดะโนบุนากะเป็นผู้ริเริ่มการรวมชาติด้วยความเด็ดขาดและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแต่โชคร้ายที่ถูกลอบสังหารไปเสียก่อนโทโยโทมิฮิเดโยชิขุนศึกผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของโนบุนากะเขาสานต่อภารกิจรวมชาติได้สำเร็จและที่สำคัญคือฮิเดโยชินี่แหละครับที่มีความทะเยอทะยานอยากจะขยายอำนาจออกไปนอกหมู่เกาะญี่ปุ่นเขาเคยส่งทหารบุกเกาหลีถึง2ครั้งคศ1592ถึง1593และ1597ถึง1598ด้วยความฝันที่จะพิชิตจีน
โอ้โหคิดการใหญ่จริงๆแม้ว่าการบุกเกาหลีจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวังแต่มันก็แสดงให้เห็นถึงประกายของแนวคิดการขยายอิทธิพลของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับว่าแต่ทำไมถึงอยากไปไกลขนาดนั้นล่ะน่าคิดนะครับโทกุกาวะอิเอยาสุหลังจากฮิเดโยชิเสียชีวิตอิเอยาสุก็สามารถเอาชนะคู่แข่งทางการเมืองได้ในยุทธการเซกินาฮาระคศ1600และก่อตั้งรัฐบาลโชกุนโทกุกาวะขึ้นในปีคศ1603ซึ่งนำความสงบสุขมาสู่ญี่ปุ่นยาวนานกว่า250ปียุคนี้เรียกว่ายุคเอโดะครับยุคเอโดะและการปิดประเทศซาโกกุภายใต้การปกครองของโชกุนโทกุกาวะญี่ปุ่นเข้าสู่นโยบายซาโกกุหรือการปิดประเทศอย่างเข้มงวดทำไมน่ะหรอครับก็เพราะโชกุนกลัวอิทธิพลของศาสนาคริสต์และชาติมหาอำนาจตะวันตกที่เริ่มเข้ามาติดต่อค้าขายและเผยแผ่ศาสนาในช่วงนั้นพวกเขากลัวว่าสิ่งเหล่านี้จะมาบ่อนทำลายเสถียรภาพของประเทศและอำนาจของโชกุนเองนโยบายปิดประเทศนี้ทำให้ญี่ปุ่นตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นส่วนใหญ่อนุญาตให้มีการค้าขายกับชาวดัตช์ที่เกาะเดจิมะในนางาซากิและกับจีนเกาหลีและอาณาจักรริวกิวโอกินาวาในปัจจุบันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคนญี่ปุ่นถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศใครออกไปแล้วกลับมามีโทษถึงตายโหดไหมล่ะครับแต่การปิดประเทศก็มีข้อดีนะครับมันทำให้ญี่ปุ่นมีสันติภาพภายในที่ยาวนานศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจภายในประเทศก็เจริญรุ่งเรืองในแบบของตัวเองมีการพัฒนาเมืองใหญ่ๆอย่างเอโดะโตเกียวในปัจจุบันโอซาก้าและเกียวโตแต่ในขณะเดียวกันโลกภายนอกก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วชาติตะวันตกกำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมและเริ่มออกล่าอาณานิคมกันอย่างเมามันแล้วญี่ปุ่นที่หลับไหลอยู่หลังม่านแห่งการปิดประเทศจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับเมื่อโลกภายนอกมาเคาะประตูเรียกแถมไม่ได้มาดีๆด้วยสินั่นคือสิ่งที่เราจะไปดูกันในบทต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะพลิกโฉมหน้าญี่ปุ่นไปตลอดกาลเอาล่ะครับท่านผู้ฟังหลังจากที่เราได้เห็นญี่ปุ่นในยุคเอโดะที่ปิดประเทศอย่างแน่นหนามานานกว่า2 ศตวรรษทีนี้ก็ถึงเวลาที่แขกไม่รับเชิญจะมาเยือนกันแล้วและการมาเยือนครั้งนี้แหละครับที่จะทำให้ญี่ปุ่นต้องตื่นจากภวังค์เรือดำของพลเรือจัตวาเพอร์รี่สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงในปีคศ1853พลเรือจัตวาแมทธิวซีเพอร์รี่แห่งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้นำกองเรือรบที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าคุโรฟุเนะหรือเรือดำเพราะตัวเรือท่าสีดำสนิทและปล่อยควันดำจากปล่องไอน้ำเข้ามาทอดสมอที่อ่าวเอโดะอ่าวโตเกียวในปัจจุบันโอ้โหลองนึกภาพคนญี่ปุ่นสมัยนั้นเห็นเรือเหล็กขนาดมหึมาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนสิครับคงจะทั้งตกใจทั้งหวาดกลัวและทั้งทึ่งไปพร้อมๆกันเพอร์รี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับเขานำสารจากประธานาธิบดีสหรัฐมายื่นคำขาดให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศทำค้าและแถมยังขู่ด้วยว่าถ้าไม่ยอมจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกองเรือที่ใหญ่กว่าเดิมงานเข้าแล้วสิครับรัฐบาลโชกุนที่เคยเข้มแข็งก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวหลังจากปรึกษาหารือกันอยู่นานในที่สุดปีคศ1854ญี่ปุ่นก็จำใจต้องลงนามในสนธิสัญญาคานางาวะ Convention of Kanagawa หรือสนธิสัญญาสันติภาพและไมตรีระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการเปิดเมืองท่าชิโมดะและฮาโกดาเตะให้เรือสหรัฐเข้ามาค้าขายและรับการเวอร์ซอร์ซิ่งได้นี่คือจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดนโยบายปิดประเทศอันยาวนานของญี่ปุ่นครับและหลังจากนั้นไม่นานชาติตะวันตกอื่นๆเช่นอังกฤษรัสเซียเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสก็แห่กันเข้ามาทำสนธิสัญญาที่คล้ายๆกันซึ่งส่วนใหญ่เป็นสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่ทำให้ญี่ปุ่นเสียเปรียบอย่างมากทั้งในเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและอัตราภาษีศุลกากรความวุ่นวายภายในและการล่มสลายของระบอบโชกุนการเปิดประเทศครั้งนี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากในหมู่ซามูไรและไดเมี่ยวจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะในแคว้นทางตะวันตกเฉียงใต้เช่นซัตสึมะและโชชูพวกเขารู้สึกว่ารัฐบาลโชกุนอ่อนแอและเสียศักดิ์ศรีของชาติเกิดเป็นขบวนการซนโนโจอิที่แปลว่าเทิดทูนจักรพรรดิขับไล่คนเถื่อนโอ้โหฟังดูฮึกเหิมไหมครับ
ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายสนับสนุนโชกุนกับฝ่ายต่อต้านโชกุนทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่เรียกว่าสงครามโบชินคศ 1868 ถึง 1869 และในที่สุดฝ่ายต่อต้านโชกุนที่ชูจักรพรรดิเป็นผู้นำก็ได้รับชัยชนะครับโชกุนโทกุกาวะโยชิโนบุโชกุนคนสุดท้ายต้องยอมสละอำนาจและคืนพระราชอำนาจให้แก่จักรพรรดิเมจิในปีคศ 1888 เป็นอันสิ้นสุดระบอบการปกครองของโชกุนที่ยาวนานเกือบ 700 ปี การปฏิรูปเมจิพลิกโฉมญี่ปุ่นสู่ความทันสมัยเมื่อจักรพรรดิเมจิกลับมามีอำนาจอีกครั้งญี่ปุ่นก็เข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคเมจิคศ 1868 ถึง 1912 ซึ่งเป็นยุคแห่งการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ครับผู้นำรุ่นใหม่ของญี่ปุ่นในยุคนั้นตระหนักดีว่าถ้าอยากให้ประเทศรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกและอยากจะทัดเทียมกับนานาอารยประเทศพวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงครับสโลแกนสำคัญของยุคนี้คือฟูโกกุเคียวเฮที่แปลว่าประเทศมั่งคั่งกองทัพแข็งแกร่งโอ้โหฟังแล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าเป้าหมายของพวกเขาชัดเจนแค่ไหนแล้วพวกเขาปฏิรูปอะไรบ้างล่ะเยอะมากครับแทบจะทุกด้านเลยก็ว่าได้การเมืองการปกครองยกเลิกระบบแคว้นศักดินาและสถาปนาระบบจังหวัดขึ้นมาแทนเพื่อรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของญี่ปุ่นรัฐธรรมนูญเมจิในปีคศ 1889 ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากรัฐธรรมนูญของปรัสเซียเยอรมนีในปัจจุบันทำให้ญี่ปุ่นมีรัฐสภาไดเอทที่มาจากการเลือกตั้งแม้ว่าสิทธิในการเลือกตั้งจะยังจำกัดอยู่ก็ตามสถาปนาระบบคณะรัฐมนตรีที่รับผิดชอบต่อจักรพรรดิเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมหนักเช่นการต่อเรือการผลิตเหล็กกล้าอาวุธยุทโธปกรณ์สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเช่นทางรถไฟโทรเลขไปรษณีย์ก่อตั้งธนาคารกลางและนำระบบเงินเยนมาใช้สนับสนุนบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าไซบัตสึเช่นมิตซูบิชิมิตซุยซูมิโตโมะให้เป็นหัวหอกในการพัฒนาเศรษฐกิจการทหารปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยตามแบบตะวันตกโดยกองทัพบกยึดแบบอย่างของปรัสเซียเยอรมนีส่วนกองทัพเรือยึดแบบอย่างของอังกฤษประกาศใช้ระบบเกณฑ์ทหารชายชะกันทุกคนทำให้ญี่ปุ่นมีกองทัพประจำการขนาดใหญ่สังคมและวัฒนธรรมปฏิรูประบบการศึกษาให้เป็นแบบตะวันตกมีการจัดตั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยและส่งนักเรียนไปศึกษาต่อต่างประเทศจำนวนมากเพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศยกเลิกระบบชนชั้นซามูไรแม้ว่าอดีตซามูไรจำนวนมากจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในรัฐบาลและกองทัพยุคใหม่ก็ตามมีการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามากมายทั้งการแต่งกายอาหารการกินสถาปัตยกรรมแต่ก็ยังคงพยายามรักษาเอกลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารับมาหมดจนลืมรากเหง้าของตัวเองการต่างประเทศเป้าหมายสำคัญคือการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่เคยทำไว้กับชาติตะวันตกซึ่งก็ทำได้สำเร็จในที่สุดในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และที่สำคัญญี่ปุ่นเริ่มมองหาพื้นที่สำหรับการขยายอิทธิพลของตัวเองครับท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับจากประเทศที่เกือบจะเอาตัวเองไม่รอดจากการคุกคามของมหาอำนาจตะวันตกญี่ปุ่นใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพลิกฟื้นตัวเองขึ้นมาจนกลายเป็นประเทศที่ทันสมัยและมีกองทัพที่แข็งแกร่งมันน่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ความสำเร็จนี้ก็มาพร้อมกับความทะเยอทะยานที่เพิ่มมากขึ้นญี่ปุ่นเริ่มมองว่าการที่จะอยู่รอดและได้รับการยอมรับในเวทีโลกพวกเขาจำเป็นต้องมีอาณานิคมเหมือนกับชาติตะวันตกอื่นๆแนวคิดเรื่องเส้นประโยชน์แห่งชาติ Line of Advantage เริ่มปรากฏขึ้นหมายความว่าญี่ปุ่นต้องขยายอิทธิพลออกไปควบคุมดินแดนรอบๆเพื่อความมั่นคงของตัวเองและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่เส้นทางของจักรวรรดินิยมของญี่ปุ่นพวกเขาเริ่มมองไปที่เพื่อนบ้านอย่างเกาหลีจีนและดินแดนอื่นๆในเอเชียอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปญี่ปุ่นจะทำอย่างไรกับความทะเยอทะยานใหม่นี้ติดตามกันต่อในบทหน้านะครับรับรองว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
บทที่ 3 กางปลีกเหี่ยว การขยายอิทธิพลและสงครามปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 หลังจากที่ญี่ปุ่นได้ปฏิรูปประเทศจนแข็งแกร่งภายใต้สโลแกนประเทศมั่งคั่งกองทัพแข็งแกร่งในยุคเมจิแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะเริ่มกางปลีกออกไปแสดงแสนยานุภาพให้โลกเห็นกันบ้างละครับเป้าหมายแรกคาบสมุทรเกาหลีและสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 1 คศ 1894 จำได้ไหมครับว่าโทโยโทมิ ฮิเดโยชิ เคยพยายามจะบุกเกาหลีมาแล้วครั้งหนึ่งในอดีต มาถึงยุคเมจิความสนใจในคาบสมุทรเกาหลีก็กลับมาอีกครั้งทำไมนะเหรอครับก็เพราะเกาหลีเนี่ยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากถ้าใครควบคุมเกาหลีได้ก็เหมือนกับมีหอกที่จ่อคอหอยญี่ปุ่นอยู่นอกจากนี้เกาหลียังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรที่ญี่ปุ่นต้องการอีกด้วยในขณะนั้นเกาหลีอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนราชวงศ์ชิงมาอย่างยาวนานแต่ญี่ปุ่นก็พยายามเข้าไปแทรกแซงและสร้างอิทธิพลของตัวเองจนในที่สุดความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ในเกาหลีก็ประทุขึ้นเป็นสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 1 ในปีคศ 1894 หลายคนอาจจะคิดว่าจีนซึ่งเป็นมหาอำนาจเก่าแก่และมีขนาดใหญ่กว่าญี่ปุ่นมากน่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าผิดคาดครับกองทัพญี่ปุ่นที่ผ่านการปฏิรูปและฝึกฝนมาอย่างดีสามารถเอาชนะกองทัพจีนที่แม้จะมีจำนวนมากกว่าแต่ก็ล้าสมัยและขาดประสิทธิภาพได้อย่างราบคาบทั้งทางบกและทางทะเลโอ้โหนี่มันพลิกล็อกครั้งใหญ่เลยนะครับผลของสงครามครั้งนี้คืออะไรญี่ปุ่นเป็นฝ่ายชนะอย่างงดงามครับจีนต้องยอมลงนามในสนธิสัญญาชิโมโนเซกิ Treaty of Shimonoseki ในปีคศ 1895 ซึ่งมีสาระสำคัญคือ 1. จีนต้องรับรองเอกราชของเกาหลีซึ่งในทางปฏิบัติก็คือเปิดทางให้ญี่ปุ่นเข้าไปมีอิทธิพลในเกาหลีได้เต็มที่ 2. จีนต้องยกดินแดนไต้หวันหมู่เกาะเพสคาโดเรสเผิงหูและคาบสมุทรเหลียวตงให้กับญี่ปุ่น 3. จีนต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาลให้กับญี่ปุ่นชัยชนะครั้งนี้มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับญี่ปุ่นนะครับมันไม่ใช่แค่การได้ดินแดนและเงินทองเท่านั้นแต่มันคือการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนาอีกต่อไปแล้วพวกเขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเวทีการเมืองระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกแต่เดี๋ยวก่อนครับเรื่องคาบสมุทรเหลียวตงยังไม่จบง่ายๆหลังจากญี่ปุ่นได้ครอบครองไม่นาน3มหาอำนาจตะวันตกคือรัสเซียเยอรมนีและฝรั่งเศสก็ร่วมกันกดดันญี่ปุ่นเหตุการณ์นี้เรียกว่า Triple Intervention ให้คืนคาบสมุทรเหลียวตงให้กับจีนโอ้โหญี่ปุ่นที่เพิ่งจะชนะสงครามมาหมาดๆก็ต้องจำใจยอมทำตามเพราะยังไม่อยากมีเรื่องกับมหาอำนาจตะวันตกพร้อมกัน3ประเทศเหตุการณ์นี้สร้างความเจ็บแค้นให้กับญี่ปุ่นเป็นอย่างมากและทำให้พวกเขามองว่ารัสเซียคือศัตรูตัวฉกาจที่ต้องจัดการในอนาคตจำความรู้สึกนี้ไว้ดีๆนะครับเพราะมันจะนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งยักษ์เล็กโค่นยักษ์ใหญ่สงครามรัสเซียญี่ปุ่นคศ 1904 ถึง 1905หลังจากเหตุการณ์ Triple Intervention รัสเซียก็เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในแมนจูเรียและเกาหลีอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนว่ามันไปขัดผลประโยชน์ของญี่ปุ่นอย่างจังความตึงเครียดระหว่าง2ประเทศเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็ระเบิดออกมาเป็นสงครามรัสเซียญี่ปุ่นในปีคศ 1904 ครั้งนี้ญี่ปุ่นต้องเจอกับของจริงแล้วนะครับรัสเซียคือหนึ่งในมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของยุโรปมีกองทัพขนาดมหึมาหลายคนทั่วโลกต่างก็คิดว่าญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศเล็กๆในเอเชียคงจะต้านทานรัสเซียไม่ได้แน่ๆท่านผู้ฟังคิดว่ายังไงครับญี่ปุ่นจะสู้ได้ไหมปรากฏว่าญี่ปุ่นทำได้อีกแล้วครับและทำได้ดีเกินคาดด้วยกองทัพญี่ปุ่นสามารถเอาชนะกองทัพรัสเซียได้ในหลายสมรภูมิสำคัญทั้งทางบกที่แมนจูเรียและที่สำคัญที่สุดคือยุทธนาวีที่ช่องแคบซึชิมะในปีคศ 1905 ซึ่งกองทัพเรือญี่ปุ่นภายใต้การนำของพลเรือเอกโทโงะเฮฮาจิโร่สามารถทำลายกองเรือบอลติกของรัสเซียที่เดินผ่านมาไกลครึ่งโลกจนย่อยยับโอ้โหมันคือชัยชนะที่สถานโลกจริงๆครับ
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ที่ชาติเอเชียสามารถเอาชนะชาติมหาอำนาจตะวันตกได้อย่างเด็ดขาดผลของสงครามครั้งนี้คืออะไรรัสเซียต้องยอมลงนามในสนธิสัญญาพอร์ตสมัตซึ่งมีประธานาธิบดีทีโอดอร์ โรสเวลล์ของสหรัฐเป็นคนกลางในการเจรจาสาระสำคัญคือ 1. รัสเซียต้องยอมรับอิทธิพลของญี่ปุ่นในเกาหลี 2. รัสเซียต้องยกสิทธิการเช่าคาบสมุทรเหลียวตงรวมถึงพอร์ตอาร์เธอร์และทางรถไฟสายแมนจูเรียใต้ให้กับญี่ปุ่น 3. รัสเซียต้องยกเกาะซาฮาลินส่วนใต้ที่ลัติจูด 50 องศาเหนือลงมาให้กับญี่ปุ่นชัยชนะในสงครามรัสเซียญี่ปุ่นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อญี่ปุ่นนะครับสถานะมหาอำนาจญี่ปุ่นได้รับการยอมรับนับถือในฐานะชาติมหาอำนาจของโลกอย่างแท้จริงความมั่นใจสร้างความภาคภูมิใจและความภาคภูมิใจให้กับชาวญี่ปุ่นอย่างมหาศาลการขยายอิทธิพลเปิดทางให้ญี่ปุ่นสามารถขยายอิทธิพลเข้าไปในแมนจูเรียและเกาหลีได้อย่างเต็มที่แรงบันดาลใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับขบวนการชาตินิยมในประเทศอื่นๆในเอเชียที่ต้องการต่อสู้เพื่อปลดแอกจากอิทธิพลของชาติตะวันตกแม้ว่าในเวลาต่อมาญี่ปุ่นเองจะกลายเป็นผู้กดขี่เสียเองตอนมาการผนวกเกาหลีข้อศ1910หลังจากสงครามรัสเซียญี่ปุ่นจบลงญี่ปุ่นก็ค่อยๆกระชับอำนาจเหนือเกาหลีมากขึ้นเรื่อยๆครับจากการเป็นรัฐในอารักขาในปีคศ1905ในที่สุดวันที่ 22 สิงหาคม คศ 1910 ญี่ปุ่นก็บังคับให้เกาหลีลงนามในสนธิสัญญาผนวกดินแดนญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งทำให้เกาหลีกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิญี่ปุ่นอย่างสมบูรณ์นี่เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของการขยายจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ยากของชาวเกาหลีที่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นเป็นเวลานานถึง 35 ปีพวกเขาถูกกดขี่ขูดรีดถูกบังคับให้ใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียนภาษาญี่ปุ่นและวัฒนธรรมของพวกเขาก็ถูกพยายามกลืนกินเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับมาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังเห็นภาพชัดเจนขึ้นไหมครับว่าญี่ปุ่นจากประเทศที่เคยอ่อนแอสามารถถีบตัวเองขึ้นมาเป็นมหาอำนาจและเริ่มสร้างจักรวรรดิของตัวเองได้อย่างไรพวกเขามีทั้งความมุ่งมั่นความสามารถในการปรับตัวและแน่นอนความทะเยอทะยานที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดแต่เส้นทางของจักรวรรดินิยมมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับการขยายอำนาจย่อมนำมาซึ่งความขัดแย้งและความขัดแย้งก็มักจะนำมาสู่สงครามแล้วญี่ปุ่นจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรโลกกำลังจะเข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ที่เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่ 1ญี่ปุ่นจะเลือกอยู่ฝ่ายไหนและพวกเขาจะได้อะไรจากสงครามครั้งนี้บทที่ 4ท่ามกลางมรสุมโลกจักรวรรดิญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 1และยุคการสงครามคศ 1912 ถึง 1930 จักรพรรดิไทโชและการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 คศ 1914 ถึง 1918 ในปีคศ 1912 จักรพรรดิเมจิสวรรคตและจักรพรรดิไทโชพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์สืบต่อมายุคนี้เรียกว่ายุคไทโชคศ 1912 ถึง 1926 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความน่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับเพราะมันเป็นช่วงที่แนวคิดประชาธิปไตยเริ่มเบ่งบานในญี่ปุ่นที่เรียกว่าประชาธิปไตยไทโชแต่ในขณะเดียวกันลัทธิทหารก็ยังคงมีอิทธิพลสูงอยู่เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 ปะทุขึ้นในยุโรปในปีคศ 1914 ญี่ปุ่นจะเลือกอยู่ข้างไหนดีล่ะครับคำตอบก็คือญี่ปุ่นเลือกอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งมีอังกฤษฝรั่งเศสและรัสเซียเป็นแกนนำทำไมน่ะครับก็เพราะญี่ปุ่นมีสัญญาพันธมิตรกับอังกฤษอยู่และที่สำคัญกว่านั้นคือญี่ปุ่นเห็นโอกาสในการขยายอิทธิพลของตัวเองในเอเชียและแปซิฟิกโดยการเข้ายึดครองดินแดนของเยอรมนีซึ่งเป็นฝ่ายมหาอำนาจกลางนั่นเองโอ้โหฉลาดแกมโกงจริงๆแล้วญี่ปุ่นทำอะไรบ้างในสงครามโลกครั้งที่ 1 บทบาทหลักๆของญี่ปุ่นคือ 1. ยึดครองอาณานิคมของเยอรมนีญี่ปุ่นส่งกองทัพเข้ายึดครองเมืองชิงเต่าในจีนซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญของเยอรมนีและยังเข้ายึดหมู่เกาะต่างๆของเยอรมนีในมหาสมุทรแปซิฟิกเช่นหมู่เกาะมาเรียนาหมู่เกาะแคโรไลน์และหมู่เกาะมาร์แชลล์ 2. ข้อเรียกร้อง 21 ประการต่อจีน คศ 1915 ในปี คศ 1915
ขณะที่ชาติมหาอำนาจตะวันตกกำลังม่วนอยู่กับสงครามในยุโรปญี่ปุ่นก็ฉวยโอกาสยื่นข้อเรียกร้อง 21 ประการต่อรัฐบาลจีนซึ่งมีเนื้อหาเป็นการเพิ่มอิทธิพลและผลประโยชน์ของญี่ปุ่นในจีนอย่างมหาศาลโอ้โหนี่มันรังแกกันชัดๆแม้ว่าจีนจะพยายามต่อรองและได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐให้ลดทอนข้อเรียกร้องบางส่วนลงไปบ้างแต่เหตุการณ์นี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวจีนและทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง2 ประเทศตึงเครียดมากขึ้นไปอีก 3. สนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตรญี่ปุ่นยังส่งกองเรือไปช่วยคุ้มกันขบวนเรือสินค้าของฝ่ายสัมพันธมิตรในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและมหาสมุทรอินเดียด้วยนะครับเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในปีคศ 1918 ญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในประเทศผู้ชนะสงครามด้วยครับแล้วพวกเขาได้อะไรบ้างล่ะญี่ปุ่นได้รับการยอมรับสิทธิในการปกครองอดีตอาณานิคมของเยอรมนีในแปซิฟิกเหนือภายใต้อำนาจของสันนิบาตชาติที่นั่งในเวทีโลกญี่ปุ่นได้เป็น1 ใน 5 สมาชิกถาวรของคณะมนตรีสันนิบาตชาติซึ่งการตอกย้ำสถานะมหาอำนาจของตนเองเศรษฐกิจเฟื่องฟูในช่วงสงครามญี่ปุ่นสามารถส่งออกสินค้าไปขายในตลาดเอเชียและยุโรปได้เป็นจำนวนมากทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไปได้สวยสำหรับญี่ปุ่นใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนความสำเร็จเหล่านี้ก็มีด้านมืดซ่อนอยู่ยุคประชาธิปไตยไทโชและความเปราะบางอย่างที่บอกไปนะครับว่ายุคไทโชเป็นช่วงที่แนวคิดประชาธิปไตยแบ่งบานมีการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคการเมืองมีการขยายสิทธิในการเลือกตั้งแม้จะยังจำกัดเฉพาะผู้ชายที่มีทรัพย์สินและมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นแต่ประชาธิปไตยแบบญี่ปุ่นในยุคนั้นก็ยังมีความเปราะบางอยู่หลายประการครับอิทธิพลของทหารกลุ่มผู้นำทหารที่เรียกว่ากุนบัตสุกันบัตสุยังคงมีอิทธิพลอย่างสูงในการเมืองพวกเขาสามารถแทรกแซงการตัดสินใจของรัฐบาลพลเรือนได้และมักจะผลักดันนโยบายที่เน้นการขยายอำนาจทางทหารปัญหาเศรษฐกิจแม้ว่าเศรษฐกิจจะเฟื่องฟูในช่วงสงครามแต่หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็ต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจหลายอย่างเช่นภาวะเงินเฟ้อความเหลื่อมล้ำทางรายได้และผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ทั่วโลกในช่วงปลายทศวรรษ 1920 และต้นทศวรรษ 1930 ซึ่งทำให้ประชาชนจำนวนมากเดือดร้อนแล้วเริ่มไม่พอใจรัฐบาลลัทธิชาตินิยมสุดโต่งแนวคิดชาตินิยมแบบสุดโต่งและลัทธิทหารเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในหมู่ทหารหนุ่มและกลุ่มการเมืองฝ่ายขวาพวกเขามองว่านักการเมืองพลเรือนอ่อนแอและคอร์รัปชันและเชื่อว่าญี่ปุ่นมีภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องปลดปล่อยเอเชียจากการครอบงำของชาติตะวันตกและสถาปนาวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพาขึ้นมาโอ้โหฟังดูยิ่งใหญ่แต่ก็น่ากลัวนะครับการผงาดขึ้นของลัทธิทหารและความฝันถึงวงไพบูลย์ในช่วงปลายทศวรรษ 1920 และต้นทศวรรษ 1930 อิทธิพลของฝ่ายทหารในญี่ปุ่นก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจครับมีการลอบสังหารนักการเมืองที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของทหารเกิดขึ้นหลายครั้งและรัฐบาลพลเรือนก็เริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆจนแทบจะไม่สามารถควบคุมกองทัพได้แนวคิดเรื่องวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมันคืออะไรนะหรอครับพูดง่ายๆก็คือญี่ปุ่นต้องการสร้างกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นมาโดยมีญี่ปุ่นเป็นผู้นำเพื่อที่จะพึ่งพาตนเองทางเศรษฐกิจและต่อต้านอิทธิพลของชาติตะวันตกฟังดูเหมือนจะเป็นแนวคิดใช่ไหมครับเอเชียเพื่อชาวเอเชียอะไรทำนองนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็คือการล่าอาณานิคมในรูปแบบใหม่นั่นเองครับโดยที่ญี่ปุ่นจะเป็นผู้ควบคุมทรัพยากรและตลาดของประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้แล้วเป้าหมายต่อไปของญี่ปุ่นคือที่ไหนล่ะคำตอบก็คือแมนจูเรียครับดินแดนอันกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนซึ่งญี่ปุ่นมองว่าเป็นเส้นชีวิตของจักรวรรดิอะไรจะเกิดขึ้นในแมนจูเรียแล้วมันจะนำไปสู่อะไรต่อไปนี่คือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะพัดถล่มเอเชียและทั่วโลกบทที่ 5 จักรวรรดิคลั่งสู่สงครามแปซิฟิกและจุดสูงสุดทศวรรษ 1930 ถึง 1942 ท่านผู้ฟังครับเราเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าพีคที่สุดของจักรวรรดิญี่ปุ่นแล้วแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่อันตรายและน่าหวาดหวั่นที่สุดเช่นกันหลังจากที่ลัทธิทหารได้เข้ามามีอำนาจอย่างเต็มที่ในญี่ปุ่น
ความทะเยอทะยานของพวกเขาก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้อีกต่อไปกรณีมุกเดนและการก่อตั้งรัฐแมนจูกัวคศ 1931 ถึง 1932 จำได้ไหมครับว่าญี่ปุ่นหมายตาแมนจูเรียไว้ในที่สุดพวกเขาก็หาเรื่องจนได้ครับในคืนวันที่ 18 กันยายน คศ 1931 เกิดเหตุการณ์ระเบิดทางรถไฟสายแมนจูเรียใต้ที่เมืองมุกเดนปัจจุบันคือเมืองเซินหยางซึ่งเป็นทางรถไฟที่ญี่ปุ่นควบคุมอยู่ญี่ปุ่นกล่าวหาว่าเป็นการกระทำของทหารจีนแต่จริงๆแล้วครับมีหลักฐานมากมายที่บ่งชี้ว่ามันเป็นฝีมือของนายทหารญี่ปุ่นหัวรุนแรงในกองทัพคันโตที่ประจำการอยู่ในแมนจูเรียเองนั่นแหละครับโอ้โหสร้างเรื่องกันเองเลยเหรอเนี่ยเหตุการณ์นี้เรียกว่ากรณีมุกเดนหรือกรณี 18 กันยาและมันก็กลายเป็นข้ออ้างให้กองทัพคันโตของญี่ปุ่นบุกเข้ายึดครองแมนจูเรียทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วโดยที่รัฐบาลพลเรือนในโตเกียวแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนี่แสดงให้เห็นถึงอำนาจของทหารที่อยู่เหนือกฎหมายจริงๆครับหลังจากยึดครองแมนจูเรียได้สำเร็จในปีคศ 1932 ญี่ปุ่นก็ประกาศจัดตั้งรัฐแมนจูกัวขึ้นเป็นรัฐเอกราชโดยอัญเชิญอดีตจักรพรรดิปูยีจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิงของจีนขึ้นเป็นผู้ปกครองหุ่นเชิดแต่ใครๆก็รู้ครับว่าผู้มีอำนาจที่แท้จริงในแมนจูกัวก็คือญี่ปุ่นนั่นเองสันนิบาตชาติได้เข้ามาสอบสวนเหตุการณ์นี้และสรุปว่าญี่ปุ่นเป็นฝ่ายรุกรานพร้อมทั้งเรียกร้องให้ญี่ปุ่นถอนทหารออกจากแมนจูเรียแต่ญี่ปุ่นจะยอมไหมครับไม่มีทางในปีคศ 1933 ญี่ปุ่นประกาศถอนตัวออกจากสันนิบาตชาติเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่สนใจกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศอีกต่อไปแล้วสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 เริ่มต้นคศ 1937 การรุกรานแมนจูเรียเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับความทะเยอทะยานของญี่ปุ่นยังไม่หยุดแค่นั้นพวกเขายังคงต้องการขยายอิทธิพลเข้าไปในจีนส่วนอื่นๆอีกความตึงเครียดระหว่างญี่ปุ่นกับจีนทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในคืนวันที่ 7 กรกฎาคม คศ 1937 เกิดการปะทะกันระหว่างทหารญี่ปุ่นกับทหารจีนที่สะพานมาโคโปโลใกล้กับกรุงปักกิ่งเหตุการณ์เล็กๆนี้ได้ลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 อย่างเต็มรูปแบบซึ่งสงครามครั้งนี้จะดำเนินไปอย่างยาวนานและโหดร้ายกว่าครั้งแรกมากครับกองทัพญี่ปุ่นที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าสามารถบุกยึดเมืองสำคัญของจีนได้อย่างรวดเร็วทั้งปักกิ่งเทียนจินเซี่ยงไฮ้และที่เลวร้ายที่สุดคือนานกิงอดีตเมืองหลวงของจีนความโหดร้ายที่นานกิงคศ 1937 ถึง 1938 เมื่อกองทัพญี่ปุ่นบุกเข้ายึดนานกิงได้ในเดือนธันวาคม คศ 1937 พวกเขาก็ได้ก่ออาชญากรรมสงครามที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นั่นคือการสังหารหมุนนานกิงหรือการข่มขืนนานกิงเป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่ทหารญี่ปุ่นได้ทำการสังหารพลเรือนและทหารจีนที่ยอมแพ้ไปเป็นจำนวนมหาศาลคาดการณ์กันว่าหลายแสนคนมีการข่มขืนผู้หญิงปล้นสะดมและเผาทำลายเมืองอย่างเหี้ยมโหดโอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมครับมันคือฝันร้ายที่ชาวจีนไม่มีวันลืมและเป็นตราบาปของจักรวรรดิญี่ปุ่นมาจนถึงทุกวันนี้สงครามในจีนดำเนินไปอย่างยืดเยื้อและนองเลือดแม้ว่าญี่ปุ่นจะยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ทางชายฝั่งตะวันออกของจีนได้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะจีนได้อย่างเด็ดขาดเพราะจีนมีขนาดใหญ่มากและชาวจีนก็ลุกขึ้นต่อต้านการรุกรานอย่างกล้าหาญภายใต้การนำของเจียงไคเชกและพรรคคอมมิวนิสต์จีนของเหมาเจ๋อตุงซึ่งในตอนนั้นร่วมมือกันต่อต้านญี่ปุ่นการขยายตัวสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพาในขณะที่สงครามในจีนยังคงดำเนินอยู่สถานการณ์ในยุโรปก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ปะทะขึ้นในยุโรปเมื่อเยอรมนีบุกโปแลนด์ในปีคศ 1939 ญี่ปุ่นซึ่งได้ลงนามในกติกาสัญญาไตรภาคีกับเยอรมนีและอิตาลีในปีคศ 1940 ก็เห็นเป็นโอกาสทองในการขยายอิทธิพลของตนเองไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ทำไมน่ะล่ะครับก็เพราะดินแดนในแถบนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรที่ญี่ปุ่นต้องการอย่างยิ่งเช่นน้ำมันยางพาราดีบุกซึ่งจำเป็นสำหรับการทำสงครามในจีนและเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจักรวรรดินอกจากนี้ชาติมหาอำนาจตะวันตกที่เป็นเจ้าของอาณานิคมในแถบนี้เช่นอังกฤษฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ก็กำลังอ่อนแอลงจากการทำสงครามกับเยอรมนีในยุโรปญี่ปุ่นเริ่มบุกเข้าอินโดจีนของฝรั่งเศสเวียดนามลาวกัมพูชาในปัจจุบันในปีคศ 1940 ถึง 1941 และเริ่มกดดันไทยให้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรสหรัฐอเมริกาซึ่งไม่พอใจการกระทำของญี่ปุ่นอย่างมากก็ได้ตอบโต้ด้วยการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการห้ามส่งออกน้ำมันให้กับญี่ปุ่นโอ้โหนี่มันบีบหัวใจญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะญี่ปุ่นต้องพึ่งพาน้ำมันนำเข้าจากสหรัฐเป็นหลักการตัดสินใจที่เสี่ยงที่สุดโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์7 ธันวาคม คศ 1941 เมื่อถูกบีบคั้นทางเศรษฐกิจอย่างหนักผู้นำทหารของญี่ปุ่นก็ตัดสินใจเลือกทางที่เสี่ยงที่สุดนั่นคือการเปิดสงครามกับสหรัฐอเมริกาพวกเขาเชื่อว่าถ้าสามารถทำลายกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐที่ฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ในฮาวายได้สหรัฐจะเสียขวัญและไม่สามารถขัดขวางการขยายตัวของญี่ปุ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อีกต่อไปและแล้วในเช้าตรู่วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม คศ 1941 ตามเวลาท้องถิ่นฮาวายเครื่องบินรบของญี่ปุ่นจำนวนมหาศาลก็ได้เปิดฉากโจมตีฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์อย่างฉับพลันโดยที่สหรัฐไม่ทันได้ตั้งตัวการโจมตีครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกองเรือสหรัฐเรือรบจำนวนมากจมลงหรือเสียหายหนักทหารอเมริกันเสียชีวิตหลายพันคนวันรุ่งขึ้นประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดีโรสเวลล์ของสหรัฐก็ได้ประกาศสงครามกับญี่ปุ่นโดยกล่าวว่าวันที่ 7 ธันวาคมคือวันที่โลกจะจดจำไปชั่วกาลนานและนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามแปซิฟิกอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองครับชัยชนะสายฟ้าแลบของญี่ปุ่นปลายปี คศ 1941 ถึงกลางปี คศ 1942 ในช่วง 6 เดือนแรกของสงครามแปซิฟิกญี่ปุ่นประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งพวกเขาสามารถบุกยึดดินแดนต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบฟิลิปปินส์อาณานิคมของสหรัฐถูกยึดครองมาลายาและสิงคโปร์อาณานิคมของอังกฤษสิงคโปร์ซึ่งถือเป็นป้อมปราการที่ไม่มีวันแตกของอังกฤษก็เสียกับญี่ปุ่นอย่างง่ายดายพม่าถูกยึดครองและใช้เป็นเส้นทางบุกอินเดียเกาะกวมเกาะเวกและหมู่เกาะต่างๆในแปซิฟิกถูกยึดครองจักรวรรดิญี่ปุ่นแผ่ขยายไปกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดในประวัติศาสตร์ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่แมนจูเรียทางเหนือจรดนิวกินีทางใต้และจากพม่าทางตะวันตกจรดหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกกลางโอ้โหมันคือยุคทองของจักรวรรดิญี่ปุ่นจริงๆครับพวกเขาสร้างวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพาขึ้นมาได้สำเร็จแต่ความสำเร็จนี้จะยั่งยืนหรือไม่การปลุกยักษ์หลับอย่างสหรัฐอเมริกาให้ตื่นขึ้นจะนำมาซึ่งผลลัพธ์อย่างไรจักรวรรดิที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งไร้เทียมทานนี้จะมีจุดอ่อนซ่อนอยู่หรือไม่บทที่ 6 จุดเปลี่ยนและสนธยาการพ่ายแพ้และอวสานของจักรวรรดิคศ 1942 ถึง 1945 ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่เราได้เห็นจักรวรรดิญี่ปุ่นทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดขยายดินแดนไปอย่างกว้างขวางในช่วงต้นของสงครามแปซิฟิกแล้วนั้นหลายคนอาจจะคิดว่าญี่ปุ่นคงจะครองความเป็นใหญ่ในเอเชียไปอีกนานใช่ไหมครับแต่ในโลกของสงครามไม่มีอะไรแน่นอนครับผมและจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็กำลังจะมาถึงยุทธนาวีที่มิดเวย์เมื่อกระแสลมเปลี่ยนทิศมิถุนายน คศ 1942 เพียงแค่ 6 เดือนหลังจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์กองทัพเรือญี่ปุ่นก็วางแผนที่จะทำลายกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่เหลืออยู่ของสหรัฐให้สิ้นซากเพื่อที่จะได้ครองความเป็นเจ้าทะเลในแปซิฟิกอย่างสมบูรณ์เป้าหมายของพวกเขาคือเกาะมิดเวย์ซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญของสหรัฐในแปซิฟิกกลางแต่ครั้งนี้สหรัฐรู้ทันครับพวกเขารู้ทันรหัสลับของญี่ปุ่นได้โอ้โหเหมือนในหนังเลยใช่ไหมครับทำให้พลเรือเอกเชสเตอร์นิมิตซ์
ผู้บัญชาการกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐสามารถวางแผนซุ่มโจมตีกองเรือญี่ปุ่นได้อย่างชาญฉลาดยุทธนาวีที่มิดเวย์ในเดือนมิถุนายน ค. ศ. 1942 จึงกลายเป็นหายนะสำหรับกองทัพเรือญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นสูญเสียเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ไปถึง 4 ลำ อาคากิ คางะ โซริว ฮิริว พร้อมด้วยนักบินและเครื่องบินรบจำนวนมาก ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ไม่สามารถทดแทนได้อีกเลย ในขณะที่สหรัฐเสียเรือบรรทุกเครื่องบินไปเพียงลำเดียวชัยชนะที่มิดเวย์มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ เพราะมันคือจุดเปลี่ยนของสงครามแปซิฟิกอย่างแท้จริง หลังจากนี้ญี่ปุ่นก็เริ่มสูญเสียความได้เปรียบทางทะเล และต้องเปลี่ยนจากฝ่ายรุกมาเป็นฝ่ายรับ ส่วนสหรัฐก็เริ่มเป็นฝ่ายคุมเกม และค่อยๆรุกคืบกลับเข้ามา สงครามแห่งการบั่นทอนการรบที่กัวดาวคาแนลและหมู่เกาะโซโลมอน ค. ศ. 1942 ถึง 1943 หลังจากมิดเวย์สหรัฐก็เริ่มเปิดฉากการรุกกลับครั้งแรกที่เกาะกัวดาวคาแนลในหมู่เกาะโซโลมอน การรบที่นี่ดำเนินไปอย่างดุเดือดและยาวนานทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศ เป็นเวลาหลายเดือน ทั้งสองฝ่ายต่างก็สูญเสียกำลังพลและทรัพยากรไปเป็นจำนวนมาก แต่ในที่สุดญี่ปุ่นก็ไม่สามารถต้านทานกำลังที่เหนือกว่าของสหรัฐได้และต้องถอนทหารออกจากกัวดาวคาแนลในต้นปี ค. ศ. 1943 การรบในหมู่เกาะโซโลมอนและนิวกินีกลายเป็นสงครามแห่งการบั่นทอนที่ค่อยๆบั่นทอนกำลังรบของญี่ปุ่นให้ลดน้อยลงไปเรื่อยๆญี่ปุ่นเริ่มขาดแคลนทั้งนักบินที่มีประสบการณ์เครื่องบินรบเรือรบและที่สำคัญคือทรัพยากรที่จำเป็นในการทำสงครามยุทธศาสตร์กบกระโดดข้ามเกาะของสหรัฐเมื่อเป็นฝ่ายรุกสหรัฐก็ได้นำยุทธศาสตร์ที่เรียกว่ากบกระโดดข้ามเกาะ Island Hopping หรือ Leapfrogging มาใช้ครับมันคืออะไรนะเหรอครับแทนที่จะบุกยึดทุกเกาะที่ญี่ปุ่นยึดครองอยู่ซึ่งจะทำให้เสียเวลาและกำลังพลมากสหรัฐจะเลือกบุกยึดเฉพาะเกาะที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เช่นมีสนามบินหรือเป็นฐานทัพเรือได้แล้วก็กระโดดข้ามเกาะอื่นๆที่ไม่สำคัญไปปล่อยให้ทหารญี่ปุ่นบนเกาะเหล่านั้นถูกตัดขาดจากเส้นทางส่งกำลังบำรุงและค่อยๆอ่อนแอลงไปเองโอ้โหเป็นยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากเลยใช่ไหมครับด้วยยุทธศาสตร์นี้สหรัฐและฝ่ายสัมพันธมิตรก็ค่อยๆรุกคืบเข้าใกล้หมู่เกาะญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆยึดครองหมู่เกาะสำคัญเช่นหมู่เกาะกิลเบิร์ตหมู่เกาะมาแชลหมู่เกาะมาเรียนาซึ่งทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ของสหรัฐสามารถบินไปทิ้งระเบิดใส่แผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นได้และฟิลิปปินส์พลเอกดักลาสแมคอาเธอร์ทำตามสัญญา I shall return ได้สำเร็จการต่อต้านอย่างสิ้นหวังของญี่ปุ่นคามิคาเซ่และการรบที่โอกินาวาเมื่อสถานการณ์เริ่มเข้าตาจนญี่ปุ่นก็เริ่มหันมาใช้ยุทธวิธีที่สิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆครับหนึ่งในนั้นก็คือคามิคาเซ่หรือลมเทพเจ้าซึ่งก็คือนักบินพลีชีพที่ขับเครื่องบินบรรทุกระเบิดพุ่งเข้าชนเรือรบของฝ่ายสัมพันธมิตรโอ้โหมันคือการเสียสละที่น่าสะพรึงกลัวและน่าเศร้าในเวลาเดียวกันนะครับแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อจักรพรรดิและประเทศชาติอย่างสุดขั้วของทหารญี่ปุ่นในยุคนั้นการรบที่ดุเดือดและนองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในช่วงปลายสงครามก็คือการรบที่โอกินาวาในเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ค. ศ. 1945 โอกินาวาถือเป็นประตูสู่ญี่ปุ่นและทหารญี่ปุ่นก็ต่อต้านอย่างสุดชีวิตมีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงทั้งสองฝ่ายและมีพลเรือนชาวโอกินาวาเสียชีวิตเป็นจำนวนมากด้วยครับชัยชนะที่โอกินาวาทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถใช้เกาะแห่งนี้เป็นฐานในการเตรียมบุกเกาะใหญ่ของญี่ปุ่นได้การทิ้งระเบิดปรมาณูและการยอมจำนนของญี่ปุ่นสิงหาคม ค. ศ. 1945 ในขณะที่สงครามในยุโรปได้สิ้นสุดลงแล้วด้วยการยอมจำนนของเยอรมนีในเดือนพฤษภาคม ค. ศ. 1945 ญี่ปุ่นก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ต่อไปแม้ว่าจะไม่มีทางชนะแล้วก็ตามสหรัฐคาดการณ์ว่าหากต้องบุกเกาะใหญ่ของญี่ปุ่นจะต้องสูญเสียทหารอเมริกันอีกเป็นล้านคนประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนของสหรัฐซึ่งขึ้นมาแทนประธานาธิบดีโรสเวลล์ที่ถึงแก่อสัญญกรรมจึงตัดสินใจใช้อาวุธชนิดใหม่ที่เพิ่งพัฒนาขึ้นสำเร็จนั่นคือระเบิดปรมาณูเพื่อบีบให้ญี่ปุ่นยอมจำนนโดยเร็วที่สุดและลดการสูญเสียของฝ่ายสัมพันธมิตร
วันที่ 6 สิงหาคม คศ 1945 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ชื่อ Enola Gay ได้ทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกชื่อ Little Boy ลงที่เมืองฮิโรชิมา ผลของมันคือหายนะ เมืองทั้งเมืองพังพินาศในพริบตา มีผู้เสียชีวิตทันทีหลายหมื่นคน และบาดเจ็บล้มตายจากกัมมันตภาพรังสีในเวลาต่อมาอีกนับไม่ถ้วน วันที่ 9 สิงหาคม คศ 1945 เมื่อญี่ปุ่นยังไม่ยอมจำนน สหรัฐก็ทิ้งระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ชื่อ Fat Man ลงที่เมืองนางาซากิ ซึ่งก็สร้างความเสียหายและฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมหาศาลเช่นกัน โอ้โห ท่านผู้ฟังครับ มันคือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของมนุษยชาติจริงๆ พลังทำลายล้างของระเบิดปรมาณูมันเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้เผชิญหน้ากับความพินาศย่อยยับจากระเบิดปรมาณู2 ลูกและการประกาศสงครามจากสหภาพโซเวียตซึ่งบุกเข้ายึดครองแมนจูเรียและดินแดนอื่นๆของญี่ปุ่นในเอเชียเหนือในที่สุดจักรพรรดิฮิโรฮิโตะหรือจักรพรรดิโชวะก็ได้ตัดสินพระทัยที่จะยุติสงครามในวันที่ 15 สิงหาคม คศ 1945 จักรพรรดิฮิโรฮิโตะได้ประกาศผ่านทางวิทยุกระจายเสียงให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นทราบถึงการตัดสินใจยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรโดยไม่มีเงื่อนไข นี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนส่วนใหญ่ได้ยินพระสุรเสียงของจักรพรรดิและมันก็เป็นสัญญาณแห่งการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างแท้จริงพิธีลงนามในเอกสารยอมจำนนอย่างเป็นทางการจัดขึ้นในวันที่ 2 กันยายน คศ 1945 บนเรือรบมิสซูรีที่ทอดสมออยู่ในอ่าวโตเกียวเป็นอันสิ้นสุดมหากาพย์ของจักรวรรดิญี่ปุ่นที่เคยยิ่งใหญ่และเกรียงไกรชีวิตภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่นก่อนที่เราจะไปดูบทสรุปและมรดกของจักรวรรดิญี่ปุ่นเราย้อนกลับไปดูสักนิดนะครับว่าชีวิตของผู้คนในดินแดนที่ถูกญี่ปุ่นยึดครองนั้นเป็นอย่างไรแน่นอนครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยแม้ว่าญี่ปุ่นจะโฆษณาชวนเชื่อเรื่องการปลดปล่อยเอเชียจากชาติตะวันตกและการสร้างวงไพบูลย์ร่วมแต่ในความเป็นจริงแล้วการปกครองของญี่ปุ่นในดินแดนต่างๆมักจะเต็มไปด้วยความโหดร้ายการกดขี่ขูดรีดทรัพยากรและแรงงานการบังคับใช้ภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวางตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือการสังหารหมู่นานกิงการใช้สตรีเพื่อการผ่อนคลายหรือ Comfort Women หรือทาสทางเพศสำหรับทหารญี่ปุ่นและการเกณฑ์แรงงานทาสจากประเทศต่างๆเรื่องราวเหล่านี้เป็นบาดแผลที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในความทรงจำของหลายๆชาติในเอเชียมาจนถึงทุกวันนี้ครับเอาล่ะครับจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ล่มสลายลงแล้วแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นอะไรจะเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นหลังจากนี้พวกเขาจะฟื้นฟูประเทศขึ้นมาได้อย่างไรและมรดกของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และโหดร้ายนี้จะส่งผลกระทบต่อโลกอย่างไรบ้างบทที่ 7 มรดกและความทรงจำจักรวรรดิที่ล่มสลายและญี่ปุ่นยุคใหม่หลังคศ 1945 ถึงปัจจุบันท่านผู้ฟังที่รักครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายของมหากาพย์จักรวรรดิญี่ปุ่นกันแล้วหลังจากที่ญี่ปุ่นยอมจำนนในสงครามโลกครั้งที่ 2จักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรก็ถึงคราวล่มสลายลงแล้วอะไรเกิดขึ้นต่อไปล่ะครับญี่ปุ่นจะกลายเป็นอย่างไรและเรื่องราวของจักรวรรดินี้ได้ทิ้งอะไรไว้ให้กับเราบ้างการยึดครองของฝ่ายสัมพันธมิตรและการปฏิรูปประเทศหลังสงครามสิ้นสุดลงญี่ปุ่นก็ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งนำโดยนายพลดักลาสแมคอาเธอร์ผู้บัญชาการสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตร SCAP การยึดครองนี้ดำเนินไปตั้งแต่ปีคศ 1945 จนถึงปีคศ 1952 โดยมีเป้าหมายหลักคือการทำให้ญี่ปุ่นเป็นประชาธิปไตยเพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นกลับไปเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพของโลกอีกแล้ว SCAP ทำอะไรบ้างล่ะครับเยอะมากครับเป็นการผ่าตัดใหญ่ประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ 1. การปลดอาวุธและการยุบกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นถูกยุบอาวุธยุทโธปกรณ์ถูกทำลายโรงงานผลิตอาวุธถูกเปลี่ยนไปผลิตสินค้าพลเรือน 2. การพิจารณาคดีอาชญากรสงครามมีการจัดตั้งศาลทหารระหว่างประเทศสำหรับตะวันออกไกล International Military Tribunal for the Far East หรือที่เรียกกันว่าศาลโตเกียวเพื่อพิจารณาคดีผู้นำญี่ปุ่นที่เป็นอาชญากรสงครามซึ่งหลายคนถูกตัดสินลงโทษประหารชีวิตหรือจำคุกเช่นอดีตนายกรัฐมนตรีฮิเดกิโตโจ 3. การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดครับ
ญี่ปุ่นได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในปีคศ 1947 มักเรียกว่ารัฐธรรมนูญสันติภาพหรือรัฐธรรมนูญแมคอาเธอร์ซึ่งมีสาระสำคัญคือจักรพรรดิเป็นเพียงสัญลักษณ์ของรัฐและความสามารถของประชาชนไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองอีกต่อไปเป็นการลดบทบาทของจักรพรรดิลงอย่างมากรับรองสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานและเสรีภาพต่างๆของประชาชนและที่สำคัญที่สุดคือมาตรา 9 ซึ่งระบุว่าญี่ปุ่นขอสละสงครามตลอดไปในฐานะที่เป็นสิทธิอธิปไตยของชาติและการคุกคามหรือการใช้กำลังเป็นเครื่องมือในการระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวญี่ปุ่นจะไม่ทำรงไว้ซึ่งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศตลอดจนศักยภาพอื่นๆในการทำสงครามโอ้โหนี่คือการประกาศว่าจะไม่ทำสงครามอีกแล้วอย่างชัดเจนครับแม้ว่าในปัจจุบันญี่ปุ่นมีกองกำลังป้องกันตนเอง Self Defense Forces ซึ่งก็คือทหารดีๆนี่เองแต่ในทางทฤษฎีแล้วพวกเขาไม่ใช่กองทัพสำหรับรุกราน 4. การปฏิรูปที่ดินมีการกระจายการถือครองที่ดินจากเจ้าที่ดินรายใหญ่ไปยังเกษตรกรรายย่อย 5. การปฏิรูปการศึกษาปรับปรุงระบบการศึกษาให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นและลบเนื้อหาที่ส่งเสริมลัทธิทหารและชาตินิยมสุดโต่งออกจากแบบเรียน 6. การส่งเสริมสหภาพแรงงานให้สิทธิ์แก่คนงานในการรวมตัวกันและต่อรองกับนายจ้าง 7. การยุบกลุ่มบริษัทไซบัตสึกลุ่มบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ที่เคยมีอิทธิพลอย่างสูงในเศรษฐกิจและการเมืองถูกสั่งให้ยุบแม้ว่าในเวลาต่อมาจะมีการรวมตัวกันใหม่ในรูปแบบที่เรียกว่าเคเรสึก็ตามการปฏิรูปเหล่านี้ได้วางรากฐานสำคัญให้กับการพัฒนาของญี่ปุ่นในยุคหลังสงครามนะครับทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มุ่งเน้นสันติภาพและพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลักปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากหลังสงครามญี่ปุ่นก็สามารถฟื้นฟูประเทศและพัฒนาเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วจนน่าทึ่งจนได้รับฉายาว่าปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ญี่ปุ่นทำได้ล่ะครับความเชื่อมือจากสหรัฐในช่วงแรกสหรัฐให้ความช่วยเหลือทางการเงินและเทคโนโลยีแก่ญี่ปุ่นสงครามเกาหลีคศ1950ถึง1953ญี่ปุ่นกลายเป็นฐานส่งกำลังบำรุงที่สำคัญของกองทัพสหรัฐในสงครามเกาหลีทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นได้รับอานิสงส์อย่างมากการมุ่งเน้นการส่งออกญี่ปุ่นผลิตสินค้าคุณภาพดีในราคาที่แข่งขันได้เช่นรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และส่งออกไปขายทั่วโลกความขยันขันแข็งและการทำงานเป็นทีมของชาวญี่ปุ่นวัฒนธรรมการทำงานหนักและความจงรักภักดีต่อองค์กรก็เป็นปัจจัยสำคัญการลงทุนในการศึกษาและเทคโนโลยีญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และนวัตกรรมในช่วงทศวรรษ 1960 ถึง 1980 ญี่ปุ่นกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาโอ้โหจากประเทศที่พ่ายแพ้สงครามและถูกทำลายย่อยยับสามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งในด้านเศรษฐกิจมันน่าทึ่งจริงๆครับมรดกและความทรงจำที่ซับซ้อนแล้วจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ทิ้งอะไรไว้บ้างมรดกของมันมีความซับซ้อนและหลากหลายแง่มุมมากครับด้านลบความทรงจำอันเจ็บปวดสำหรับหลายๆชาติในเอเชียที่เคยถูกญี่ปุ่นรุกรานและยึดครองความทรงจำเกี่ยวกับความโหดร้ายอาชญากรรมสงครามและการกดขี่ขูดรีดยังคงเป็นบาดแผลที่ยากจะลืมเลือนเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนในความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศเพื่อนบ้านมาจนถึงปัจจุบันลัทธิทหารและชาตินิยมสุดโต่งเป็นบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นถึงอันตรายของแนวคิดเหล่านี้ที่สามารถนำพาประเทศไปสู่หายนะได้ความขัดแย้งเรื่องประวัติศาสตร์การตีความประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ทั้งในญี่ปุ่นเองและระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศอื่นๆเช่นการไปเคารพศาลเจ้ายาสุกุนิของผู้นำญี่ปุ่นซึ่งเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณทหารญี่ปุ่นรวมถึงอาชญากรสงครามก็มักจะสร้างความไม่พอใจให้กับจีนและเกาหลีใต้เสมอด้านบวกในมุมมองของญี่ปุ่นบางส่วนหรือผลกระทบทางอ้อมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในบางพื้นที่ที่ญี่ปุ่นเคยยึดครองก็มีการสร้างถนนหนทางทางรถไฟหรือระบบชลประทานไว้แม้ว่าจะเป็นเพื่อผลประโยชน์ของญี่ปุ่นเองก็ตามการกระตุ้นให้เกิดขบวนการชาตินิยมในเอเชียการที่ญี่ปุ่นสามารถเอาชนะชาติตะวันตกได้ในสงครามรัสเซียญี่ปุ่นและการขับไล่เจ้าอาณานิคมตะวันตกออกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2แม้ว่าจะเป็นการหนีเสือปะจระเข้ก็ตามก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวของขบวนการชาตินิยมในหลายๆประเทศที่ต้องการปลดแอกตัวเองเป็นอิสระในเวลาต่อมา
บทเรียนการพัฒนาประเทศความสำเร็จในการปฏิรูปเมจิและการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ของญี่ปุ่นก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจสำหรับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆปัจจุบันญี่ปุ่นเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วโลกแต่ญี่ปุ่นก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายประการครับเช่นปัญหาสังคมผู้สูงอายุอัตราการเกิดต่ำเศรษฐกิจที่เติบโตช้าลงและความสัมพันธ์ที่ยังคงตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้านในบางประเด็นนอกจากนี้ประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 9 เพื่อให้ญี่ปุ่นสามารถมีบทบาททางทหารในเวทีระหว่างประเทศได้มากขึ้นก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในสังคมญี่ปุ่นเองท่านผู้ฟังคิดว่ายังไงครับญี่ปุ่นควรจะกลับมามีกองทัพที่แข็งแกร่งอีกครั้งหรือไม่หรือควรจะยึดมั่นในหลักการสันติภาพต่อไปเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับเอาล่ะครับท่านผู้ฟังเรื่องราวอันยาวนานและเข้มข้นของจักรวรรดิญี่ปุ่นก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วเราได้เห็นการก่อกำเนิดการรุ่งเรืองการขยายอำนาจความผิดพลาดความโหดร้ายและการล่มสลายของจักรวรรดิแห่งนี้รวมถึงการฟื้นคืนชีพของญี่ปุ่นในยุคหลังสงครามประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิญี่ปุ่นเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นทั้งด้านที่น่าภาคภูมิใจและด้านที่น่าละอายของมนุษย์มันสอนให้เรารู้ถึงพลังของความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานแต่ในขณะเดียวกันก็เตือนให้เราระวังถึงอันตรายของความโลภความเกลียดชังและการใช้กำลังเข้าตัดสินปัญหาหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกจากการเดินทางย้อนอดีตไปกับจักรวรรดิญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีตที่น่าเบื่อแต่เป็นบทเรียนล้ำค่าที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับปัจจุบันและอนาคตได้เสมอสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ